ค่ะท่านผู้ชมคะเราจะช่วยเหลือกันต่อนะคะเพราะว่าความเดือดร้อนยังมีอยู่ค่ะเป็นพี่น้องชาวบ้านนะที่ลาดพร้าว101รวมตัวกันบอกว่าตอนนี้ลำบากใจแล้วก็ลำบากกายด้วยนะเพราะว่ามีเสาส่งสัญญาณไฟฟ้าถึง3บริษัทตั้งอยู่ในพื้นที่เขาก็ไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะติดต่อมาที่รายการสถานีประชาชนบอกช่วยหน่อยนะคะผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณปานิสาเขื่อนแก้วภากุลลงไปดูพื้นที่จริงแล้วเดี๋ยวมาสนทนาหาทางออกของปัญหาค่ะเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือจำนวน3แห่งในบริเวณซอยเทพทวี6และ4ซอยลาดพร้าว101เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครซึ่งมีความสูงเกินกว่า23เมตรอยู่ในแหล่งชุมชนหนาแน่นโดยชาวบ้านอ้างว่าการรับส่งสัญญาณดังกล่าวทำให้มีผลกระทบต่อสุขภาพของผู้อยู่อาศัยบริเวณใกล้เคียงในรัศมี400เมตรในลักษณะอาการต่างๆและเครื่องสัญญาณจะมีผลรบกวนเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ผ่านมาชาวบ้านร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเอกสารการขออนุญาตของบริษัทเครือข่ายมือถือทั้ง3ค่ายว่าถูกต้องหรือไม่และมีความปลอดภัยอย่างไรเนื่องจากชาวบ้านยังไม่ได้รับข้อมูลอย่างทั่วถึงปัญหาหลักเนี่ยก็คือเรามาทราบว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาเขาออกไปจากในชุมชนหรือให้เขาหาที่ตั้งใหม่เคลื่อนย้ายเราไม่ได้ขับไล่แต่เขาพิจารณาถึงความเหมาะสมว่าเขาควรจะอยู่ในชุมชนไหมนี่มันมา3ตัวเนี่ยมันเยอะเกินผมว่ามันเยอะเกินเราถึงมีอาการขึ้นมาเห็นชัดทั้งวันนอนที่นี่กินที่นี่ทุกอย่างมันทำงานตลอดไงมันได้รับผลกระทบแรงมากตอนนี้อาจารย์สุพลสุขศรีมั่งมีนักวิชาการอิสระให้ข้อมูลว่าคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณก็มีความเข้มข้นแตกต่างกันและหากถูกติดตั้งอยู่ใกล้กับพื้นที่ที่มีผู้อยู่อาศัยหรือใกล้ชุมชนก็ยากที่จะสามารถหลบเลี่ยงได้ดังนั้นการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับการติดตั้งเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์จึงควรถูกพิจารณาด้วยการยึดหลักความปลอดภัยไว้ก่อนเพื่อป้องกันผลเสียในอนาคตที่อาจตามมาโดยเฉพาะเสาสัญญาณที่ตั้งอยู่3ต้นนี้มันตั้งอยู่ใกล้มากแล้วก็เป็นการขัดต่อข้อแนะนำของกสช.ที่บอกว่าการตั้งเสาแต่ละแห่งนี่นะ1ต้องมีการทำผลวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วประการที่2คือแต่ละต้นนี่ต้องตั้งห่างกันไม่น้อยกว่า400เมตรนี่เห็นมันตั้งใกล้ๆกันหมดเลยนะครับถ้าในระยะยาวนี่เป็นอันตรายต่อชาวบ้านแน่นอนแต่ชาวบ้านเขาจะไม่รู้หรอกครับว่าเป็นอันตรายเพราะมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามประกาศคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์และมาตรฐานการกำกับดูแลคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนซึ่งผู้ประกอบการมีหน้าที่ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนที่อาศัยในบริเวณที่ติดตั้งและบริเวณใกล้เคียงพร้อมทั้งทำหนังสือบันทึกข้อความขอให้เพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างเสาสัญญาณนั้นปานิสาเขื่อนแก้วภากูลไทย PBS รายงานท่านผู้ชมครับผู้ที่เดือดร้อนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้มาร่วมพูดคุยอยู่นะคะท่านแรกค่ะคุณมยุรีเชิดสูงเนินประธานชุมชนเทพทวีสวัสดีค่ะท่านที่2นะคะก็คือคุณสุพลสุขศรีมั่งมีนักวิชาการอิสระค่ะที่เข้ามาช่วยชาวบ้านท่านที่3นะคะก็คือดร.ชุติเดชบุญโกสุมค่ะเป็นผู้อำนวยการสำนักรับเรื่องราวร้องเรียนและคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมของกสทช.ค่ะและก็สุดท้ายอาจารย์เจษฎาอนุจารีนะคะอาจารย์ทนายความจะให้คำแนะนำด้านข้อกฎหมายสวัสดีทั้ง4ท่านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้องถามทางคุณมยุรีที่บอกว่าชาวบ้านเรากังวลใจเรื่องสุขภาพกันมากนี่มียังไงแล้วเหรอถึงได้เกิดความรู้สึกเช่นนี้คะคือหลังจากที่มีการร้องเรียนจากประชาชนในชุมชนนะคะว่าได้รับผลกระทบจากเสาสัญญาณโทรศัพท์เราก็เริ่มได้มีการสำรวจนะคะซึ่งตัวต้องบอกว่าตัวประธานเองค่ะก็เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขนะคะซึ่งอยู่035ของเขตบางปีได้ดูแลอสม.เราด้วยใช่ค่ะสุขภาพของชุมชนมาตลอดนะคะก็พบว่าทำไมมันเป็นซ้ำซากในลักษณะของการปวดหัวมึนศีรษะในตาผ้ามัวนะคะแล้วก็เหมือนในร่างกายเราเนี่ยมันมีไฟฟ้าที่จะคอยกระตุกอยู่เรื่อยคนที่คิดอย่างนี้มีหลายคนไหมต้องถามมีหลายคนค่ะถึง10 คนไหมคะเกินค่ะ50
ก็น่าจะได้นะคะ อ๋อเหรอคะทั้งชุมชนมีคนอยู่ประมาณสัก500ได้ใช่ไหม เกินกว่าค่ะ เอาเกินกว่า 500 หลังคาเรือนนี่หมายถึงจำนวนครัวเรือนนะคะ แต่จำนวนประชากร ไป ใช่ค่ะ ค่ะ คราวนี้ในอาการที่เราเป็นเนี่ยไปหาหมอแน่นอนนะ ถ้ามีอาการต้องไปหาหมอนะคะหมอเขาบอกไหมว่า เป็นอาการอะไร น่าจะมาจากสาเหตุอะไรมีไหมคะ คือบางทีไปพบแพทย์ ค่ะ แพทย์ก็วิจัยไม่ได้ ก็บอกว่าไม่เป็นอะไร หมอบอกไม่เป็นอะไรหรอก ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ พอเรามีอาการนะคะ ก็ไปพบแพทย์ก็ตามปกตินะคะ ท่านก็บอกว่าสุขภาพก็แข็งแรงไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ไม่ได้เป็นโรคอะไรเพิ่มขึ้นมานะคะ ความดันอะไรต่างๆ ในร่างกายมีการตรวจ ก็คือ ที่เป็นรูปธรรมชัดเจนว่าปกติไหมคะ ค่ะ มีการตรวจบางครอบครัวนะคะ ก็จะมีการดูแลตรวจสุขภาพเป็นรายปีนะคะ บางท่านก็ไปตรวจเวลามีภาวะ แต่มีบางครอบครัวนะคะ ที่ประธานเองก็ลงไปคาดว่าเป็นโรคประจำตัวแล้วก็พยายามดูแลสุขภาพ รักษาสุขภาพนะคะ กินยาตามแพทย์สั่งคุมอาหาร แต่ว่าความดันก็ไม่ลดเลยนะคะเป็นมันตลอดเวลาที่มันเป็นความดันสูงใน ก็เลย ช่วง โดยรวมทำให้ชาวบ้านเรานึกสงสัย ใช่ค่ะ นะฮะคิดสงสัยว่าอาจจะมาจากเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ของ3บริษัทที่ตั้งอยู่ในชุมชน ค่ะ ใช่ไหมฮะแล้วความต้องการของพวกเราคือ จริงๆนะคะก่อนนี้ก็เราก็ยังไม่เคยมีข้อมูลอะไรที่ชัดเจน หลังจากที่เราได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในชุมชน เราก็เริ่มมีการศึกษาข้อมูลนะคะ ซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นข่าวที่ชัดเจน แต่เราไม่สามารถที่จะได้รับสื่อนะคะจากหน่วยงานราชการเลยว่าผลดีผลเสียผลข้างเคียงเป็นยังไงนะคะ เราต้องอาศัยดูหลักเกณฑ์จากองค์กรอิสระบ้าง ผู้ประสบเหตุบ้างบางจังหวัดนะคะ บางจังหวัดก็มีการรณรงค์นะคะ นี่คือที่เราได้รับข้อมูลมา ใช่ค่ะ คราวนี้ถามในส่วนของทางคุณสุพลบ้างนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้ชาวบ้านใช้เรื่องของความรู้สึกมานำนะฮะแต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีข้อมูลอื่นๆประกอบด้วยนะทางคุณสุพลไปค้นพบข้อมูลนะที่ทำให้ต้องการช่วยเหลือชาวบ้านยังไงบ้างคะ ครับสำหรับข้อมูลแรกก็เป็นข้อมูลของกทช.สมัยเดิมนะครับพี่ก็บอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าภัยใกล้ตัว แล้วก็มีหนังสือเอกสารที่ท่านดร.สุเมธวงศ์พานิชเลิศท่านอาจารย์ดร.สุเมธนะครับท่านวิจัยไว้ผลกระทบต่อสุขภาพจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ นอกจากนั้นจะมีหนังสือกสชช.ที่กระเทาะนะครับหน้า141ถึง171ที่พูดถึงอันตราย รวมทั้งเอกสารที่ท่านอาจารย์สุเมธวิจัย เราก็รวบรวมข้อมูลทางวิชาการทั้งหมด ครับ ใช่ไหมคะ แล้ว คุณสุพล นอกจากนั้นใช่ครับรวบรวมข้อมูลวิชาการ แล้วก็ยังมีองค์การอนามัยโลกได้ประกาศเตือนว่าคลื่นรังสีจากโทรศัพท์มือถือ รวมทั้งจากเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์และอุปกรณ์ไร้สายทุกชนิดนะครับ เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งสมองกลุ่ม 2B ครับ ค่ะ แล้วใน เป็ข้อ ปี มูลนะ 2556 ซึ่ง ค่ะ ใหม่เอี่ยมกว่านั้นนะครับ องค์การอนามัยโลกได้เปิดเผยอีกคนหนึ่งว่าคนตายทั่วโลกจากสิ่งแวดล้อมนี่นะครับ 12.5 ล้านคน สาเหตุการตายเนื่องจากมลพิษสารเคมีอะไรต่างๆ แล้วก็ยังมีคลื่นรังสีจากแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดจากเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ด้วยครับ นี่เป็นเหตุผลสนับสนุนใช่ไหมคะ ครั ท่า บ น และเป็นข้อที่จริง แต่ว่าในบ้านเรากลับถูกปกปิดข่าวพวกนี้ไม่มีข่าวปรากฏเลยครับ ถูกลบออกหมดครับ ค่ะเอาละนะด้วยทั้งในแง่ของความรู้สึกของชาวบ้านนะหรือที่เขาไปตรวจกับคุณหมอดูนะฮะรวมทั้งข้อมูลทางวิชาการคงต้องถามทางท่านผอ.ชุติเดชนะครับว่าในกรณีนี้เสาส่งถึง3บริษัทนะอยู่ในชุมชนเดียวกันอันนี้ก็เยอะนะอาจารย์แต่ว่าในชั้นมีอยู่ต้นหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่ไม่ถึงกับ3ต้นอย่างนี้ ได้รับเรื่องร้องเรียนลักษณะนี้กสทช.จะมีแนวทางแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านยังไงคะ ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าสิ่งกรณีที่พี่น้องประชาชนนะครับที่ท่านได้รับความเดือดร้อนสำนักงานนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจ รับแล้วไปตรวจสอบ ว่าการกรณีที่ผู้รับอนุญาตไปตั้งเสานะครับว่าถ้าตั้งเสาเนี่ยนะครับโดยหลักแล้วการตั้งเสามันขึ้นอยู่ในทางวิศวกรรมครับไม่ใช่อยู่ๆกันนึกจะไปตั้งตรงนู้นตรงนี้เองไม่ได้มันการที่จะให้พื้นที่ครอบคลุมกับประชาชนพี่น้องประชาชนได้สามารถได้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับยิ่งปัจจุบันนี้จะเห็นชัดเจนว่านะครับเราต้องการใช้ข้อมูลความเร็วข้อมูลต่างๆสูงเพราะฉะนั้นการตั้งเสาต้องถี่นะครับเพื่อที่อะไรครับเพื่อให้สามารถรับส่งข้อมูลได้มีความเร็วนะครับจะใช้ 3G 4G ที่จะเกิด 5G ในอนาคตอันนี้เป็นตัวผลักดันยิ่งนโยบายรัฐบาล
ถ้าจะเป็น Thailand 4.0 เอาเทคโนโลยีสารสนเทศมา เพื่อเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน อันนี้เป็นหัวใจหลักสำคัญ เพราะฉะนั้นในเมื่อพี่น้องประชาชนนะครับท่านมีประสบปัญหาในเรื่องการใช้นะว่ากลัวอันตรายที่จะเกิดจากเสาส่งสัญญาณมือถือครับสำนักงานรับเรื่องแล้วเราไปตรวจสอบครับว่าโดยปกติต้องแยกขั้นตอนก่อนนะครับว่าการเสาเนี่ยถือเป็นอาคาร เพราะนั้นต้องเป็นไปตามพรบควบคุมอาคารปี 2522 เพราะฉะนั้นเวลาครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆที่เกิดขึ้น จะเป็นผู้อนุญาต ส่วนหลังจากที่สร้างอาคารแล้วนะครับเป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานกสทชครับท่านจะติดตั้งครับเครื่องส่งนะครับต่างๆที่เกิดขึ้นสำนักงานกสทชจะเป็นผู้อนุญาตเพราะนั้นเวลาผู้ขออนุญาตก็ต้องมาดูนี่ครับว่ามีการนะทำเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในบริเวณที่ใกล้เคียงว่าจะเอาเสามาตั้งตรงนี้แล้วนะครับจะให้เกิดความเจริญให้ใช้ต่างๆที่เกิดขึ้นพี่น้องประชาชนจะว่ายังไงนี่ครับหรือมีการซิมูเลตวัดความกระจายขึ้นต่างๆที่เกิดขึ้นก็ส่งรายงานต่างๆเพื่อจะมาขอติดตั้งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเรื่องการติดตั้งต่างๆเสาผมต้องเรียนว่าเสาก็ดีครับว่าโครงสร้างพื้นฐานมีการออกแบบเชิงวิศวกรรมโครงสร้างพื้นฐานเป็นไปตามมาตรฐานวสทเราสร้างเสาเหมือนสร้างอาคารสร้างตึก IPS นี่เพราะฉะนั้นต้องต้านแรงลมได้เท่าไหร่ต่างๆที่เกิดขึ้นในส่วนนี้หรือในกรณีเครื่องส่งนะก็ต้องมีอิกเนิร์ต่างๆครับเป็นผู้ว่ามาตรฐานเครื่องส่งที่ส่งแพร่กระจายขึ้นต้องไม่เป็นไปตามมาตรฐานสูงกว่ามาตรฐานนะครับแล้วเครื่องส่งตรงนั้นมันส่งสัญญาณที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพตามงานวิจัย หรือว่างานวิชาการต่างๆที่ทางคุณสุพลนำมาอธิบายเนี่ยไม่ครับต่ำกว่ามาตรฐานทั้งสิ้นต่ำกว่าเป็น100 เท่าพันเท่าทั้งสิ้นนะครับต่ำกว่าเป็น100 เท่าพันเท่าเพราะนั้นมีมาตรฐานอยู่แล้ว X-Nerve กำหนดไม่ใช่ประเทศไทยใช้มาตรฐานประเทศเดียวครับสากลทั่วโลกที่ใช้โทรศัพท์พวกนี้มีมาตรฐานอยู่แล้วเพราะนั้นการแพร่กระจายขึ้นนะครับพอเราวัดส่งแล้วเนี่ยมันต่ำกว่ามาตรฐานทั้งสิ้นนะครับหรือจะเรื่องการเกิดอาการวิตกกังวลต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็องค์การอนามัยโลกนะครับที่พูดถึงIARCได้มีการว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมิได้เกิดที่ว่านะไม่ได้เกิดจากเสาส่งสัญญาณแต่เกิดจากพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์พื้นที่อย่าลืมนะครับว่าเสาส่งสัญญาณที่ท่านใช้อยู่เนี่ยนะครับมันส่งเพียงความแรงไม่เกิน30 วัตต์ต่างๆที่กระแตโทรศัพท์มือถือที่ท่านใช้อยู่ถ้าเป็น 4G นะวันนี้ส่ง200 มิลลิวัตต์ท่านใช้อยู่ติดหูอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นอันตรายที่จะเกิดขึ้นลองเปรียบเทียบกับท่านใช้อยู่ตลอดเวลาอันไหนจะอันตรายมากกว่ากันแล้วพออยากแนะนำยังไงฮะเวลาเราใช้โทรศัพท์ไม่ต้องเอาโทรศัพท์มาแนบหูกดแบบปุ่มลำโพงเหรอครับหรือว่าต่อหูฟังอย่างนั้นหรือว่าอย่างไรประเด็นวันนี้เรามาคุยกันเรื่องเสาส่งนะครับเพราะฉะนั้นเสาส่งถามว่าปัญหาอันตรายที่พี่น้องประชาชนวิตกกังวลว่าเกิดอาการไม่พึงประสงค์กินไม่ได้นอนไม่หลับต่างๆที่เกิดขึ้นพวกนี้มันไม่ได้เกิดผลการวิจัยจากนะครับIARCองค์การอนามัยโลกต่างๆขึ้นว่าไม่ได้ผลเกิดจากผลกระทบเกิดจากตัวเสาส่งสัญญาณแต่เกิดจากตัวเครื่องการใช้เครื่องโทรศัพท์มือถือเป็นปัจจัยหลักนี่แล้วถ้าเกิดสมมุติใครที่เขามีอาการแล้วบอกผมแทบจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือเลยหรือมือถือผมไม่ได้เป็นรุ่น 4G เลยของผมเป็นรุ่นอากงอาม่าเลยนะฮะแล้วเราจะตอบคำถามอาการที่เขารู้สึกได้อย่างไรไหมคะคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นวิวัฒนาการนะครับเพราะสมัยก่อนถ้าเคยได้ยินครับ902 วัตต์เครื่องส่ง2 วัตต์ความแรงเครื่องส่ง2 วัตต์เราใช้อยู่อันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่านะครับท่านปัจจุบันนี้ท่านได้รับคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งสิ้นนะครับกระจายอยู่ทุกอนูตัวท่านรอบตัวท่านทั้งสิ้นเกิดจากไฟฟ้าสถิตเกิดได้เกิดจากเครื่องครับอินฟราเรดครับกดรีโมททีวีไฟฟ้าสถิตทั้งสิ้นเกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งสิ้นไม่ใช่เพราะเฉพาะตัวเครื่องหรือเสาส่งท่านผอ.คะขออนุญาตในการตั้งเสาส่งสัญญาณเนี่ยโดยหลักการเนี่ยสามารถตั้งอยู่ในจุดเดียวกันได้ถึง3 ต้นหรือเปล่าก็ต้องเรียนว่าปัจจุบันนี่อย่างนี้ครับเพราะปัจจุบันเนื่องจากมีผู้ให้บริการหลายรายใช่ค่ะครับท่านจะเห็นแต่ละสีแต่ละค่ายเพราะฉะนั้นนะครับทางในการที่แต่ละรายจะไปตั้งให้บริการให้ครอบคลุมพี่น้องประชาชนมันก็ต้องนะแต่ถ้าสมมุติว่าแต่ละรายนะครับเขาเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานร่วมกันใช้เสาต้นเดียวกันสามารถส่งได้นะครับมันก็จะช่วยให้กับพี่น้องประชาชนเสานะมันก็ไม่ตั้งระเกะระกะตรงนี้แต่ที่นี่3 ต้นก็3 ค่ายก็ถูกต้องแล้วครับคือเขาจะตั้งรวมกันก็ได้จะตั้งแยกก็ได้ครับเพราะว่าต้องเรียนว่าที่ผ่านมากฎกติกาคือกสทช.ไม่ได้มีกติกาว่าในชุมชนหนึ่งไม่ควรตั้งเกิน1 ต้น 2 ต้นหรือ3 ต้นไม่มีปัญหาจะตั้งรวมกันกี่ต้นก็ได้ถ้านอกเหนือจาก3 บริษัทนี้มีบริษัท 4, 5, 6ถ้าคิดจะตั้งก็ตั้งไปมันไม่มีอันตรายอะไรหรอกกับประชาชนอย่างนั้นใช่หรือไม่แต่เรามีประกาศเรื่องของการใช้โครงสร้างพื้นฐานร่วมกันถ้าสมมติว่ากรณีแต่ละรายผู้ประกอบการแต่ละรายมาใช้เสาต้นเดียวกันนะครับมันก็สามารถส่งคลื่นความถี่ไม่ว่าจะเป็นย่าน850 900นะครับ1,800 2,100 เมกะเฮิรตซ์ก็สามารถใช้เสาต้นเดียวกันได้แต่ถ้าเขาไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับ
เอาล่ะอาจารย์คะอาจารย์เจษฎาคะ ครับ ก็เป็นข้อมูลนะทางอาจารย์สุพลก็มีคุณสุพลก็มีข้อมูลหนึ่งทางคุณชุติเดชก็อีกข้อมูลหนึ่งอาจารย์มีข้อเสนอแนะทางออกอย่างไรเพราะว่าคงไม่ใช่แค่พื้นที่นี้ที่มีปัญหาลักษณะนี้ ก่อนหน้านี้รายการเราก็เคยได้รับเรื่องร้องเรียนนะเรื่องเสาส่งสัญญาณเช่นค่ะ ครับคือเรื่องนี้เป็นปัญหาอยู่ตลอดเวลานะฮะทางด้านผู้ประกอบการก็บอกว่าจะไม่อันตราย ชาวบ้านก็ห่วงกังวล จริงๆเนี่ยกสทชเนี่ยน่าจะต้องมีการให้ทำวิจัยในเรื่องนี้นะมีทุนอยู่แล้วทำวิจัยแล้วเพื่อเอาแนวคิดทางด้านวิทยาศาสตร์มาวัดมาดูกันนะฮะว่าตกลงมันจะเป็นอันตรายหรือไม่และถ้าเป็นอันตรายจะป้องกันอย่างไรจะแก้ไขอย่างไร อันเนี้ยพอเวลาตอนนี้เนี่ยพอเวลามีปัญหาขึ้นมากสทชเนี่ยก็เหมือนกับเป็นคู่กรณีไปด้วย เงินนะกสทชออกได้ แต่ว่าน่าจะไปจ้างคนวิจัยที่มีความเป็นกลาง แล้วก็มาลองมาดูซิว่ามันจะเป็นอันตรายมากน้อยมากแค่ไหนอย่างไร แล้วก็จะมีทางป้องกันอย่างไร อันนี้ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของกสทชในเรื่องการก่อสร้างเนี่ยเข้าไปขออนุญาตจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วเนี่ยนะฮะกับเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมดูแลการก่อสร้างถ้าเขาออกแบบมาถูกต้องดำเนินการถูกต้องเขาก็ไปดูในเรื่องความมั่นคงนะฮะแต่ถ้าหากว่าการก่อสร้างอันนั้นไม่ถูกต้องตามแบบไม่เกิดความไม่มั่นคงเกิดขึ้นอันนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปสั่งให้รื้อถอนอาคารตัวนั้นที่เป็นเสานะฮะแต่ถ้าพอเป็นเรื่องของการใช้เสาการใช้คลื่นสัญญาณอันนี้กสทชต้องมีหน้าที่ดูแลเพราะฉะนั้นต้องไปดูด้วยว่าเขาปล่อยคลื่นมาจริงตามมาตรฐานอันนั้นหรือเปล่าแล้วถ้าหากว่าปล่อยออกมาแรงจะทำยังไงจะป้องกันอะไรยังไงนั่นเป็นหน้าที่ของกสทช.ค่ะคือตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเสาที่ตั้งระเกะระกะไม่ใช่ปัญหานั้นปัญหาคือสัญญาณที่ส่งมามันส่งผลต่อสุขภาพเราหรือไม่นะทางพี่มายุรีอยากจะเสริมยังไงครับเชิญค่ะค่ะก็ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะคะว่าที่ฟังจากกสทช.เมื่อสักครู่นะคะก็เป็นนโยบายที่ดีนะคะแต่ถามว่าท่านได้นำนโยบายเนี่ยมาปฏิบัติจริงไหมนะคะอย่างสมมุติว่าเขาระบุว่าเสาที่ตั้งอยู่ในชุมชนเนี่ยไม่ได้มันต้องตั้งห่างจากชุมชน 3-400 เมตรถูกไหมคะแต่นี้มันตั้งอยู่ในตัวชุมชนเลยห่างจากบ้านคนนี่ประมาณกี่เมตรคะไม่น่าถึง4 เมตร 5 เมตรนะคะแล้วลักษณะการตั้งเนี่ยเสาสัญญาณแต่ละเสาเนี่ยนะคะมันต้องห่างกันนะคะระยะทางนี่มันห่างกัน 300-400 เมตรนี่มันเท่ากับว่าไม่เท่าไหร่เลยนะคะตรงนี้มันเป็นประเด็นมันจะต้องมีการพิจารณานะคะระเบียบที่กสทช.ได้ออกมานะคะดูแล้วระเบียบดีแต่ปล่อยช่องว่างนะคะไม่ได้มีการตรวจสอบนะคะข้อมูลถูกต้องนะคะแล้วงั้นกรณีนี้ถามท่านผอ.ชุติเดชเลยถ้าเป็นที่พี่มายุริกล่าวมาเนี่ยนะทางกสทช.จะเข้าไปตรวจสอบดำเนินการยังไงคะผมเข้าเรียนอย่างนี้ว่าสิ่งที่ทางคุณมยุรีพูดถึงว่าเสาเนี่ยห่างกัน300อะไรต่างๆที่เกิดแล้วไม่มีกฎกติกาออกนะครับว่าเสาเนี่ยต้องห่างจากชุมชนหรือนะครับโรงเรียนต่างๆ400 เมตรไม่มีนะครับไม่มีนะครับเพราะว่าผมเรียนว่าการออกแบบในเชิงวิศวกรรมเพราะฉะนั้นมันต้องเสาหนึ่งต้นต้องให้ครอบคลุมพื้นที่ได้เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งปัจจุบันเราจะมาใช้ 3G 4G ที่เกิดขึ้นต้องการความเร็วสูงๆในการรับส่งข้อมูลถ้าเสาห่างไม่สามารถส่งได้ไม่มีประโยชน์คือนี่ไม่ได้หมายถึงว่าเสาต่อเสาห่างกันนะครับท่านแต่หมายถึงเสากับกำแพงของชาวบ้านผนังบ้านของชาวบ้านนี่เราไม่ได้มีระเบียบเลยใช่ไหมครับว่าไม่มีครับโอ้โหดีมากเคยคิดจะตั้งระเบียบไหมครับท่านขออนุญาตนะครับว่าอันนี้เรื่องพรบนะอาคารนะครับปี2522นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องไปดูนะครับว่าเรื่องการจะตั้งเสาต่างๆเพราะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้มีอำนาจในการอนุญาตให้ตั้งเสาเหมือนการปลูกบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องการดำเนินการขออนุญาตเรียนส่วนในของสำนักงานเราดูเฉพาะว่าพอเสาตั้งเสร็จแล้วอยากจะมาติดตั้งท่านดูส่งสัญญาณส่วนตั้งเสาให้อบต.ชาวบ้านกำลังคิดหน่วยงานท้องถิ่นแล้วกันนะชาวบ้านก็ดูว่าถ้าเกิดสมมติมันตั้งแต่เสาไม่ได้สัญญาณมันก็ส่งไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมฮะก็เอาตั้งแต่ต้นทางไม่ต้องตั้งเสากันนี่คือวิธีการคิดของชาวบ้านใช่ไหมนะแต่มันก็ยังขบกันไม่แตกว่าตกลงสัญญาณมันมีอันตรายหรือไม่อย่างไรนะแต่ละท่านก็มีข้อมูลว่ามันมีอันตรายทางหนึ่งก็บอกไม่มีอันตรายแล้วเราจะเชื่อใครได้เชื่อหน่วยงานภาครัฐไว้ก่อนไหมเพราะหน่วยงานภาครัฐเป็นหน่วยงานที่ไม่หวังผลประโยชน์อะไรอยู่แล้วอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์เจษฎาแต่ว่าทำวิจัยที่อาจารย์เจตบอกก็ได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีวิจัยแล้วจะทำยังไงอาจารย์เนี่ยคือเวลาเถียงกันเนี่ยไม่อยากให้มาเถียงกันด้วยความรู้สึกนะฮะคนนึงบอกว่ากลัวมันน่าจะอันตรายอีกคนนึงบอกเฮ้ยไม่อันตรายนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องของความเจริญแต่ถ้าความเจริญเนี่ยมาพร้อมกับความตายมันก็น่าคิดนะครับนั้นต้องดูกันดีๆนะฮะทีนี้ก็คือมาดูกันว่าน่าจะมีการอธิบายในทางวิทยาศาสตร์จะได้ช่วยกันมาดูกันว่ามันอันตรายจริงหรือไม่
แล้วจะทำอย่างไรนะฮะอันเนี้ยต้องใช้นักวิทยาศาสตร์มานั่งดูค่ะคุณสุพลอยากจะเสริมเช่นไรบ้างคะเชิญค่ะครับจากการที่ผอ.พูดว่าไม่มีกฎระเบียบนะครับจริงๆมันมีนะครับแนวทางปฏิบัติสำหรับการตั้งสถานีวิทยุคมนาคมกทช.เป็นผู้ที่ออกนะครับในแรกๆเขาให้มีการวิจัย EIA ผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้วยที่สำคัญประเด็นที่สองเขาให้ตั้งเสาห่างกันไม่น้อยกว่า500 เมตรนะครับอันนี้มีนะครับท่านผอ.คงต้องกลับไปดูนะครับแล้วที่กฎหมายที่บอกว่าอิกเนิร์ฟกำหนดไว้เป็นมาตรฐานอะไรนี่นะครับ10 วัตต์ต่อตารางเมตรจริงๆอิกเนิร์ฟที่กำหนดนะครับเขาใช้คำว่าข้อแนะนำนะครับไม่ใช่เป็นมาตรฐานนะครับแล้วไอ้ที่อิกเนิร์ฟกำหนดเนี่ยนะแล้วกสทช.นำมาใช้เขาใช้กับอุณหภูมิความร้อนของร่างกายผิวหนังของเราที่เพิ่มขึ้น1 องศาเฉลี่ยเมื่อได้รับคลื่นรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นเวลา6 นาทีใดๆแล้วที่ท่านผอ.บอกว่าเกิดจากโทรศัพท์อย่างเดียวคลื่นเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์กับโทรศัพท์เป็นคลื่นประเภทเดียวกันนะครับแล้วในเมื่อเราอยู่กับเสานี่เสาเราต้องรับ24 ชั่วโมงคือ 1,440 นาทีนะครับซึ่งมันจะอันตรายกว่ามากเลยแล้วนอกจากนั้นก็คือว่าที่ท่านบอกไม่มีกำหนดนี่เขามีการกำหนดมาแน่นอนนะครับอยู่ในประกาศคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยต่อสุขภาพของมนุษย์จากการใช้เครื่องโทรคมนาคมนะครับมีหมดแล้วต่างประเทศก็วิจัยแล้วนะครับแล้วยืนยันหลายต่อหลายประเทศเขาก็กำหนดมาตรฐานความปลอดภัยขึ้นค่ะเอาละเข้าใจนี่เป็นตัวอย่างข้อมูลที่อยากจะสนับสนุนท่านผอ.ชุติเดชครับคือเราคุยกันเพื่อที่จะหาทางออกนะฮะเราก็จะว่าชาวบ้านก็มีทั้งข้อมูลวิชาการมีทั้งในแง่ของความรู้สึกรวมกันด้วยนะฮะทางกสทช.นี่เวลามีกรณีเช่นนี้นอกจากจะพยายามชี้แจงชาวบ้านว่าระเบียบระบุไว้ยังไงสัญญาไม่เป็นอันตรายมีทางอื่นช่วยเหลือมากกว่านี้ไหมคะผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าในสิ่งที่พี่น้องวิตกกังวลเนี่ยกับสำนักงานกสทช.ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขในกรณีที่เกิดเหตุนะครับว่าเราได้ลงพื้นที่ไปทำวิจัยศึกษาวิจัยทางภาคเหนือก็มีที่เกิดขึ้นนะครับว่าสิ่งพี่น้องที่วิตกกังวลทางกระทรวงสาธารณสุขไปเก็บข้อมูลต่างๆว่าในพื้นที่นี้บริเวณนี้นะครับว่ามีพี่น้องป่วยด้วยโรคอะไรบ้างต่างๆที่เกิดขึ้นมีการตายด้วยโรคที่ว่านักกลัวจะเป็นเยื่อบุสมองมันมะเร็งต่างๆที่เกิดที่แก้วหูต่างๆที่เกิดขึ้นปรากฏว่าไม่มีข้อมูลทั้งสิ้นหรืออาการที่วิตกกังวลที่อาการไวต่างครับกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับหน้ามืดตาลายทั้งหลายแหละก็ไม่ได้เกิดจากมีผลกระทบเกี่ยวกับขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆที่เกิดขึ้นอันนี้กระทรวงสาธารณสุขคนกลางเป็นผู้ทำกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ทำนะคะเวลากระทรวงสาธารณสุขไปเก็บเนี่ยไปเก็บเมื่อมันตั้งเสาจริงในกระบวนการเนี่ยถ้ามันมีการเก็บข้อมูลสาธารณสุขก่อนจะตั้งเสาแล้วก็เทียบกับหลังเสาอันนั้นอาจจะเป็นข้อมูลที่อาจจะใช้อ้างอิงได้แต่มาเก็บหลังเสาไว้อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยข้อมูลมั่นใจนะคือนี่เป็นแนวทางที่ชาวบ้านสามารถที่จะเรียกร้องได้แต่ว่าถ้าในแง่ของข้อกฎหมายถามอาจารย์เจษฎานะชาวบ้านจะร้องเรียนฟ้องร้องอะไรได้ไหมอาจารย์ก็ฟ้องศาลปกครองถ้าในกรณีที่บอกว่าเงื่อนไขในการตั้งเสาเนี่ยจะต้องห่างกัน500 เมตรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปเกิดติดกันตรงเนี้ยก็อาจจะมีการขอให้มีคำสั่งให้เพิกถอนเสาแล้วก็เป็นสิทธินะครับซึ่งก็ต้องไปฟ้องกันที่ศาลแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าประเด็นคนใหญ่เขาคงจะไปเถียงกันว่าอันตรายกับไม่อันตรายยังไงล่ะค่ะอันนี้เป็นแนวทางออกที่จะทำได้เพราะไม่งั้นมันก็จะอาจจะไม่มีข้อสรุปนะต้องให้ทางศาลปกครองช่วยเรานะฮะยังไงขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆนะขอบพระคุณมากค่ะพื้นที่ไหนมีปัญหาทำนองนี้ก็ลองดูนะจะได้รวมกลุ่มกันหาทางแก้ปัญหาเพิ่มขึ้นนะคะท่านผู้ชมครับเรายังช่วยเหลือกันต่อนะเป็นชาวบ้านนะที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะเขาบอกว่าเดือดร้อนนะเวลาที่ฝนตกหนักนะเดี๋ยวมีน้ำซัดตรงนี้ในกรณีนี้เราจะได้ติดตามกันแน่นอนแต่ว่าเรื่องด่วนนะที่มีความคืบหน้าจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วค่ะกรณีนะคะผู้ก่อเหตุยิงนักศึกษาชายเสร็จแล้วก็ฉุดนักศึกษาหญิงไปล่วงละเมิดทางเพศเหตุเกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะคะเราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะ